เรื่องลับที่เราจะคุยกันในวันนี้ก็คือเรื่องที่อิหร่านถล่มอิสราเอลหนักมากหลายคนเกรงว่ามันจะสะเทือนกันทั้งโลกเรื่องนี้จะเป็นอะไรยังไงเราจะมาล้วงความลับกันจากท่านนี้ครับท่านเป็นผอ.ของศูนย์มุสลิมศึกษาสถาบันเอเชียศึกษาของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับดร.สราวุธอารีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับท่านอาจารย์สวัสดีท่านผู้ชมครับถามมันเริ่มต้นได้อย่างไรทำไมอิหร่านกับอิสราเอลถึงได้รบกันรุนแรงขนาดนี้คือถ้าเอาเร็วๆเนี่ยนะครับในช่วง2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันเริ่มต้นจากการที่สถานกงสุลของอิสราเอลเนี่ยของอิหร่านเนี่ยนะฮะในดามัสกัสถูกโจมตีนะครับวันที่1 เมษายนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าอิสราเอลทางการอิหร่านเองเนี่ยนะฮะก็คิดแผนนะครับในการที่จะโต้กลับเอาคืนอิสราเอลนะครับแล้วก็เราก็จะเห็นสถานการณ์บานปลายมาจนกระทั่งช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับนั่นก็คือการที่อิหร่านเนี่ยได้ใช้ขีปนาวุธและใช้โดรนนะซึ่งเป็นครั้งแรกเลยยิงจำนวนมากใช่ไหม300 กว่าลูกนั่นไงครับมันเยอะขนาดนั้นเลยมันเยอะมากนะครับแต่ว่าประเด็นสำคัญก็คือว่าหลายคนก็ถามว่าทำไมอิสราเอลจึงไปถล่มสถานกงสุลที่ดามัสกัสของประเทศอิหร่านนะครับอันนั้นเป็นประเด็นที่สำคัญนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะทางอิหร่านกับอิสราเอลเนี่ยเขาก็ทำสงครามกันมาอย่างต่อเนื่องเนี่ยพี่กำลังจะถามว่าทำไมเขาขัดแย้งกันตั้งแต่ไหนแต่ไรมาและอเมริกาก็ต้องคอยถือหางข้างอิสราเอลมาตลอดสองประเทศนี้ทำไมเขาจึงขัดแย้งกันยาวนานขนาดคือถ้าอาจารย์ครับถ้าเราย้อนกลับไปเนี่ยนะฮะเราก็จะเห็นได้ว่า2 ประเทศนี้อิหร่านกับอิสราเอลเนี่ยเคยมีความสัมพันธ์ที่ดีกันมากมีความร่วมมือกันนะครับแล้วก็เป็นพันธมิตรกับสหรัฐอเมริกาทั้งคู่เลยนะครับแต่ว่าหลังการปฏิวัติอิหร่านในปี 1979 เนี่ยอิหร่านมีนโยบายใหม่มีนโยบายในการที่จะให้การสนับสนุนและก็ส่งเสริมให้เกิดรัฐปาเลสไตน์ขึ้นมานะเพราะฉะนั้นเมื่ออิหร่านมีท่าทีอย่างนี้เนี่ยจึงสร้างความไม่พอใจให้กับอิสราเอลเพราะอิสราเอลไม่ต้องการให้ปาเลสไตน์เป็นประเทศอยู่แล้วใช่ครับนะในขณะเดียวกันเนี่ยในช่วงปี 1982 ถ้าอาจารย์จำได้เนี่ยอิสราเอลได้นำกองกำลังเข้าไปยึดครองภาคใต้ของเลบานอนซึ่งพื้นที่ส่วนใหญ่ประชากรส่วนใหญ่ตรงนั้นเนี่ยเป็นประชากรที่เป็นชีอะห์นะครับอิสราเอลเข้าไปยึดครองนะครับตามมาด้วยการที่อิหร่านเนี่ยส่งกองกำลัง IRGC เนี่ยเข้าไปในเลบานอนไม่ใช่ไปต่อสู้กับอิสราเอลนะฮะแต่ว่าเข้าไประดมมวลชนชาวชีอะห์ในภาคใต้ของเลบานอนจัดตั้งกองกำลังต่อต้านการยึดครองของอิสราเอลขึ้นมาแล้วท้ายที่สุดก็นำไปสู่การก่อตั้งกลุ่มที่เรียกว่าฮิสบุลลอห์เพราะฉะนั้นมันก็คือปัญหาการแย่งดินแดนครับคือใช่ฮะเราจะเห็นได้ว่าอิสราเอลมีนโยบายในการที่จะขยายดินแดนของตัวเองออกไปใช่นะครับทั้งในเวสต์แบงก์ในกาซาจริงๆแล้วหลังสงครามในปี 1967 อาจารย์ครับเราก็เห็นอิสราเอลเข้าไปยึดครองดินแดนหลายดินแดนของอาหรับไม่ว่าจะเป็นซีนายของประเทศอียิปต์นะครับโกลานไฮของประเทศซีเรียชิบาฟาร์มของเลบานอนนะครับแล้วก็ในช่วงยุคสมัยหลังสงคราม6 วันเราก็เห็นอิสราเอลรุกเข้าไปในภาคใต้ของเลบานอนยึดครองดินแดนตรงนั้นนะฮะแต่ว่าบังเอิญว่าส่วนใหญ่ของประชากรที่นั่นเนี่ยเป็นประชากรชีอะห์แล้วก็นโยบายของอิหร่านหลังการปฏิวัติคือการต่อต้านอิสราเอลอยู่แล้วอิหร่านจึงเข้าไปจัดตั้งกลุ่มขบวนการติดอาวุธแล้วท้ายที่สุดนำไปสู่การจัดตั้งกองกำลังฮิสบุลลอห์แล้วนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของยุทธศาสตร์การต่อต้านอิสราเอลของประเทศอิหร่านมาจนถึงปัจจุบันนี้ใช่ฮะอาจารย์จะเห็นได้ว่ายุทธศาสตร์ของอิหร่านไม่สามารถที่จะไปเผชิญหน้าต่อสู้กับมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาโดยตรงหรืออิสราเอลโดยตรงหรอกแต่ว่ายุทธศาสตร์ของอิหร่านในการป้องกันตัวเองก็คือการจัดตั้งกลุ่มกองกำลังติดอาวุธที่เป็น non state actor ทั้งหลายนะครับฮิสบุลลอห์ในเลบานอนกลุ่มฮูซี่ในประเทศเยเมนเขาให้การสนับสนุนรวมถึงกองกำลังติดอาวุธในซีเรียในประเทศอิรักในขณะนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าขณะนี้เนี่ยสถานการณ์ในตะวันออกกลางมันเป็นไปในลักษณะที่วันนี้หรือก่อนหน้านี้เนี่ย
อิสราเอลไม่ได้เผชิญหน้ากับรัฐในตะวันออกกลางนะแต่อิสราเอลเนี่ยเผชิญหน้ากับ non state actor ทั้งหลายนะฮะซึ่งเป็นแนวร่วมใช่ฮะซึ่งเป็นแนวร่วมของอิหร่านและอิสราเอลก็ไม่เคยมีประสบการณ์อย่างนี้มากนักคือในอดีตเนี่ยอาจารย์ก็คงจะทราบดีว่าอิสราเอลต่อสู้กับรัฐอาหรับต่อสู้กันหลายสงครามมากเลยคือเขาพยายามจะขยาย Promised Land ของเขาเนี่ยไอ้ความเชื่อเรื่อง Promised Land ของเขาเนี่ยแต่ที่เขาจะอยู่แค่ที่ตรงนั้นใช่ครับคือเกรเตอร์อิสราเอลเนี่ยเป็นดินแดนที่เขาบอกว่ามันใหญ่มากนะจากลุ่มแม่น้ำไนล์จนถึงลุ่มแม่น้ำไทกริสยูเฟรติสเพราะฉะนั้นมันก็จะกินดินแดนหลายส่วนของโลกอาหรับในจะเอาพระจันทร์เสี้ยวทั้งหมดว่างั้นเถอะครับก็นั่นคือเป้าหมายใหญ่ของขบวนการไซออนิสต์ตั้งแต่เขาเริ่มต้นก่อตั้งมาในยุโรปนะครับเพียงแต่ว่ามันจะสำเร็จหรือไม่อย่างไรเนี่ยนะฮะอันนี้เป็นเรื่องที่เราคงต้องติดตามต่อไปแต่ว่าสิ่งที่ผมเห็นก็คือว่าเมื่อใดก็ตามที่มันเกิดสงครามใหญ่ในภูมิภาคตะวันออกกลางระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์อิสราเอลกับอาหรับเนี่ยนะฮะอิสราเอลจะสามารถที่จะขยายดินแดนของตัวเองออกไปเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นครั้งนี้ก็เช่นกันอาจารย์จะเห็นได้ว่าหลายประเทศอาหรับรวมถึงประเทศอิหร่านค่อนข้างที่จะระมัดระวังไม่ให้มันเกิดสงครามใหญ่ขึ้นมาเพราะว่าถ้าเกิดสงครามใหญ่แล้วสหรัฐอเมริกาเข้ามาสนับสนุนอิสราเอลเหมือนกับสงครามทุกครั้งที่ผ่านมาเนี่ยอิสราเอลก็จะสามารถขยายดินแดนของตัวเองไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเป้าหมายของอิสราเอลคือการขยายดินแดนจากความเชื่อของเขาว่าเขามี Promised Land แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยกลุ่มของประเทศอาหรับทั้งหลายนั้นก็ต้องพยายามรักษาพื้นที่ของตัวเองเอาไว้ใช่ไหมครับใช่ครับไอตอนที่เกิดสงครามยูเครนกับรัสเซียประเทศไทยเรานั้นได้รับผลกระทบอย่างน้อยที่สุดก็คือด้านพลังงานครับแล้วก็อาจจะมีสินค้าบางอย่างที่เราต้องการจากเขาซึ่งก็มีปัญหาเหมือนกันคราวนี้ระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลเนี่ยถ้าหากว่าสงครามนี้ยังมีดำเนินต่อไปจะยาวนานแค่ไหนก็แล้วแต่เราจะได้รับผลกระทบยังไงบ้างครับครับคือท่านอาจารย์ครับเมื่อสักครู่เราคุยกันว่าสงครามใหญ่ระหว่างสองประเทศนี้เต็มรูปแบบเนี่ยไม่น่าจะเกิดขึ้นนะฮะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยขณะนี้เนี่ยกฎระเบียบของความขัดแย้งระหว่างสองฝ่ายนี้มันเริ่มเปลี่ยนไปเราเห็นชัดเจนว่าวันนี้อิหร่านใช้กำลังยิงเข้าไปในอิสราเอลโดยตรงซึ่งหลังจากนี้เราก็ไม่แน่ใจว่ามันจะหนักหนาสาหัสมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ถ้าหากว่ามันพัฒนาไปจนกระทั่งกลายเป็นสงครามเต็มรูปแบบเนี่ยอันนี้ส่งผลกระทบต่อเราแน่นอนนะครับเพราะว่าขณะนี้เรามีแรงงานไทยที่อยู่ในอิสราเอลประมาณ 28,000 คนที่ยังเหลืออยู่คือเรื่องแรงงานเป็นเรื่องสำคัญเลยเพราะเห็นมีข่าวออกทีวีแล้วว่าทางรัฐบาลจะดูแลอย่างไรใช่ครับในขณะเดียวกันเราก็มีคนที่อยู่ในประเทศอิหร่านอีกจำนวนมากนะครับประมาณ300 คนและก็คนไทยที่อยู่ในภูมิภาคตะวันออกกลางทั้งหมดนะคือถ้าสมมุติว่าสงครามเต็มรูปแบบระหว่างสองฝ่ายเกิดขึ้นเนี่ยมันจะไม่เฉพาะการเผชิญหน้ากันระหว่างสองฝ่ายมันจะขยายออกไปในหลายประเทศอาจารย์คงจะทราบดีว่ามีฐานทัพของอเมริกาอยู่ในหลายประเทศในกลุ่มประเทศในอ่าวเปอร์เซียนะครับมีประเทศพันธมิตรที่เป็นอาหรับนะครับพันธมิตรของอิสราเอลนะครับเราเห็นพันธมิตรของอิหร่านก็มีอยู่จำนวนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยธุรกิจของประเทศไทยการค้าการขายที่เรามีอยู่ในภูมิภาคตะวันออกกลางอาจจะได้รับผลกระทบแน่นอนเราไม่ต้องพูดถึงเรื่องของพลังงานเพราะว่าถ้าเกิดสงครามใหญ่เนี่ยมันกระทบแน่นอนอย่างน้อยเนี่ยถ้าเกิดสงครามใหญ่อิหร่านมีเครื่องมือหนึ่งที่จะเป็นเครื่องมืออันทรงพลังต่อรองกับมหาอำนาจนั่นก็คืออิทธิพลของตัวเองในช่องแคบเฮอร์มุชซึ่งเป็นเส้นทางการขนส่งน้ำมันของภูมิภาคตะวันออกกลางตรงนั้นก็อาจจะส่งผลกระทบด้านพลังงานนะครับแต่ขณะเดียวกันถ้าสมมุติว่ามันไม่เกิดสงครามใหญ่อย่างที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะฮะอย่างไรเสียมันก็จะเกิดสงครามพร็อกซี่สงครามลับที่มันเกิดขึ้นต่อเนื่องตลอด40 ปีที่ผ่านมาระหว่างสองฝ่ายนี้นะครับทีนี้ไอ้สงครามพ็อกซี่ที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นี้ถ้าสังเกตให้ดีอาจารย์ครับมันเกิดเฉพาะในภูมิภาคตะวันออกกลางนะครับมันก็จะไม่กระทบกับไทยโดยตรงมากนักนะแต่ว่าไอ้สงครามลับนี่สิ
อืม สงครามลับระหว่างสองฝ่ายนี่สิคือมันไม่จำกัดอยู่แต่เฉพาะในตะวันออกกลางมันสามารถที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่ต่างๆ ได้ทั่วโลกนะฮะแล้วบางครั้งในอดีตที่ผ่านมาเราก็มีบทเรียนว่าทั้งสองฝ่ายเคยมาใช้ไทยนะครับเป็นพื้นที่ในการเผชิญหน้าในการแข่งขัน อาจจะมีการถล่มสถานทูตไปทั่วโลกระหว่างกันอันนั้นก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจว่านับจากนี้ต่อไปมันจะเป็นอย่างไร เพราะว่ามันเริ่มต้นจากสถานทูตอิหร่านแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นทุกสถานทูตทั่วโลกไม่ใช่เฉพาะที่ใดที่หนึ่งต้องระมัดระวังว่าใครจะทำอะไรใครยังไงบ้างงั้นของเราอันที่หนึ่งกระทบเรื่องแรงงานใช่ครับสองกระทบเรื่องการค้าขายครับและสามที่กระทบที่น่ากลัวคือกระทบเรื่องพลังงานเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็รู้ว่าประเทศในกลุ่มตะวันออกกลางเนี่ยก็ถือว่าเป็นซัพพลายเออร์รายใหญ่ของพลังงานใช่ครับและทางเราก็สั่งจากเขาไม่น้อยเหมือนกันต้องเลยนะครับแต่เรื่องการจะกลัวว่าสงครามในการรบพุ่งกันจะรุนแรงมาถึงเราคงไม่ใช่คือสงครามใหญ่ที่ถ้ามันจะเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะมันก็คงจะไม่ส่งผลกระทบลุกลามมาจนกระทั่งถึงบ้านเราในภูมิภาคเซาท์อีสเอเชียมันคงจะจำกัดอยู่ในภูมิภาคตะวันออกกลางนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็อาจจะต้องไม่ประมาทอาจารย์ครับเพราะว่าขณะนี้เนี่ยเราทราบดีว่าโลกมันกำลังเริ่มเปลี่ยนระเบียบโลกกำลังจะเกิดขึ้นใหม่ในลักษณะที่โลกจะกลายเป็นหลายขั้วมหาอำนาจนะครับมีสหรัฐอเมริกามีจีนมีรัสเซียนะช่วงนี้มันกำลังเปลี่ยนผ่านนะแล้วเราก็เห็นว่าจีนกับรัสเซียเนี่ยกำลังท้าทายสหรัฐอเมริกาอยู่นะทีนี้การท้าทายการต่อสู้กันเนี่ยสนามแข่งขันหนึ่งนอกจากยูเครนแล้วเนี่ยมันก็อาจจะเกิดขึ้นในภูมิภาคตะวันออกกลางก็เป็นได้ในลักษณะอย่างนี้เนี่ยผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับไทยก็คือว่าเราจะถูกบีบให้ต้องเลือกข้างแต่ประเทศไทยเราเนี่ยตอนยูเครนกับรัสเซียนั้นเราก็ยืนเป็นกลางได้เป็นอย่างดีถูกต้องครับดังนั้นรอบนี้ระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลนั้นถ้าเราสามารถยืนหยัดความเป็นกลางได้เหมือนอย่างที่ทางด้านผู้นำอินเดียก็เคยตอบว่าคุณจะเลือกใครระหว่างจีนกับอเมริกาเขาบอกเขาเลือกอินเดีย เพราะฉะนั้นไทยเราน่าจะเกิดถามว่าจะเลือกอย่างไรระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านเราคงต้องตอบว่าเราเลือกประเทศไทยนะคะนั่นน่าจะเป็นหนทางที่ดีที่สุดมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ